สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับพบกับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้ตลอดทั้งวันประเด็นร้อนนั่นก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนนะครับหลังจากที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้นำหมายสารเข้าไปจับกุมผู้สมัครสสเขต33กรุงเทพมหานครสังกัดพรรคประชาชนนะครับเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฟอกเงินครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็สร้างแรงกระเพื่อมในวงการเมืองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าพรรคประชาชนโดดเด่นเรื่องการปราบปรามทุนสีเทามีเราไม่มีทนนะครับไม่มีเทามีเราไม่มีเทานะไทยเท่ากันไทยทันโลกนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับจะมาพูดคุยกันถึงอนาคตของพรรคประชาชนว่าการเลือกตั้งเมื่อปี66ที่ผ่านมาเป็นอันดับหนึ่งเลยได้คะแนนเสียงท่วมท้นแต่ที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นำมาสู่วันนี้ที่จะปูทางไปสู่การเลือกตั้ง8กุมภาพันธ์2569วันนี้พรรคประชาชนยังมีกระแสความนิยมเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาหรือไม่ท่ามกลางนะวิบากกรรมต่างๆมากมายที่ถาโถมมาในขณะนี้นะครับวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับแล้วก็วันนี้เข้มข้นแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณภริษฐ์วัชรศิลป์อดีตสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนมานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาคุยเองเลยนะประเด็นร้อนตลอดทั้งวันนะก็ต้องพูดถึงกันเยอะครับกรณีของผู้สมัครสสเพิ่งจะไปสมัครสสแบบแบ่งเขตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองวันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่กรณีของผู้สมัครสสเขต33กรุงเทพมหานครของพรรคครับครับก็ก่อนอื่นเลยผมว่าต้องเริ่มต้นโดยการยอมรับนะครับว่ามีข้อบกพร่องเกิดขึ้นในการคัดกรองผู้สมัครนะครับทำให้เรามีผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตนะครับที่วันนี้ก็มีหมายจับนะครับเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงินแล้วก็กระบวนการยาเสพติดนะครับผมก็ต้องขอเป็นตัวแทนพรรคในการกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่กทมเขต33นะครับที่บุคคลดังกล่าวได้ถูกส่งไปเป็นผู้สมัครนะครับอันนี้ก็เป็นการยอมรับข้อบกพร่องโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยความจริงต้องบอกว่าในการสมัครรอบนี้เนี่ยทางพรรคเองก็พยายามจะเพิ่มความเข้มข้นในการคัดกรองผู้สมัคร2ส่วนด้วยกันครับส่วนแรกเนี่ยเรามีการเอารายชื่อของคนที่กำลังจะเป็นผู้สมัครเนี่ยไปแขวนไว้บนเว็บไซต์และเปิดให้ประชาชนเนี่ยแจ้งเบาะแสหรือให้ข้อมูลมาซึ่งก็มีการแจ้งเบาะแสข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครคนอื่นนะครับในรายอื่นเนี่ยเข้ามาซึ่งนำไปสู่การปรับเปลี่ยนผู้สมัครแต่สำหรับบุคคลคนนี้เนี่ยไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลเข้ามาเลยครับส่วนที่2ที่เราทำเพิ่มเติมเนี่ยคือการตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับภาษีกับกรมสรรพากรมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานะทางการเงินกับเครดิตบูโรแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมนะครับอันนี้เป็นเอกสารที่ผมส่งให้ทางทีมงานก่อนหน้านี้นะครับคือรอบนี้เนี่ยเรายกระดับความเข้มข้นคือเราไม่เพียงแต่ตรวจสอบผ่านระบบพื้นฐานแต่เราให้ผู้สมัครทุกคนเนี่ยไปพิมพ์ลายนิ้วมือกับตำรวจเพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับซึ่งถ้าขึ้นในหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลที่เราได้กลับมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะระบุว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยไม่มีประวัติอาชญากรรมลงวันที่2ธันวาคมคือเราก็เพิ่งตรวจไปเมื่อตอนต้นเดือนเพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งผู้สมัครทีนี้ผมเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหมายจับที่นำมาสู่การจับกุมเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยออกวันที่17ก็เลยทำให้พอประวัตินี้ถูกส่งกลับมาหรือข้อมูลนี้ถูกส่งกลับมาจากตำรวจวันที่2ธันวาคมเนี่ยตัวหมายจับมันเลยยังไม่ขึ้นไปอยู่ในเดี๋ยวขออนุญาตแล้วอาจจะไม่สามารถนำลายนิ้วมือขึ้นได้นะครับแต่สิ่งที่ทางคุณไอติมเนี่ยบอกว่าคือที่ผ่านมาเราก็ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้นของพรรคนะอาจารย์แต่ว่าเป็นการตรวจสอบก่อนที่จะมีหมายจับซึ่งหมายเรียกที่ผ่านมาในระบบเราตรวจสอบทุกอย่างถี่ถ้วนดีแล้วไม่เจอความผิดปกติคือคดีนี้ไม่มีหมายเรียกเลยครับผมคาดการณ์ว่าคงเป็นเพราะว่าความหนักของโทษก็เลยเป็นหมายจับเลยทีนี้เนี่ยเรายื่นเข้าไปตอนต้นเดือนครับเพราะว่ากระบวนการมันใช้เวลาแล้วเราก็ต้องการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าก่อนวันสมัครช่วงปลายเดือนธันวาก็ได้คำตอบกลับมาในเอกสารวันที่2ธันวาว่าไม่มีประวัติอาชญากรรมทีนี้เข้าใจว่าหมายจับมาวันที่17นะครับแต่ว่าเราก็ไม่รับทราบถึงข้อมูลตรงนี้นะครับจนกระทั่งเมื่อเช้าวันนี้ที่มีการดำเนินการจับกลุ่มนะครับแล้วก็พอเราทราบเราก็ดำเนินการทันทีนะครับในการเปลี่ยนผู้สมัครนะครับก็ทางบุคคลดังกล่าวก็ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับทีนี้หลายคนอาจจะถามไปต่อว่ามันกระทบต่อจุดยืนของพรรคเรื่องการต่อสู้กับเรื่องการทุจริตการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือที่เราเรียกว่า
ความต้องการในการสร้างประเทศที่ไทยไม่เทาก็ต้องยืนยันว่าเรายังคงมีความมุ่งมั่นในการเดินหน้าจะสร้างประเทศไทยที่ไม่เทาอยู่และผมคิดว่าหัวใจสำคัญของการสร้างประเทศไทยที่ไม่เทาเนี่ยมันคือการไม่อดทนต่อการทุจริตหรือว่าการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบผมพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเราคงไม่สามารถทำให้ทุกคนหยุดพฤติกรรมที่ทุจริตได้ตั้งแต่วันแรกนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้เลยตั้งแต่วันแรกคือการแสดงจุดยืนชัดเจนว่าหากมีการค้นพบการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือการกระทำที่เป็นการทุจริตเนี่ยเราจะไม่อดทนและก็ไม่ปกป้องและไม่ปกปิดและดำเนินการอย่างถึงที่สุดครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พอมันเกิดขึ้นกับบุคลากรภายในของเราเองนะครับเราก็ได้ถอดบุคคลดังกล่าวนะครับออกจากการเป็นผู้สมัครโดยที่บุคคลดังกล่าวได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับแล้วก็มีการล่าสุดเพิ่งมีมติรับรองผู้สมัครคนใหม่ในพื้นที่ก็คือคุณเท่าพิภพครับนะฮะซึ่งเจ้าตัวเองก็อาสามาชิงในเขตที่ 33ในเมื่อสักครู่ก็ผ่าน primary vote ของพรรคไปที่เรียบร้อยที่เราได้รายงานไปในข่าวเย็นประเด็นร้อนพอเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทางพรรคกังวลไหมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเดี๋ยวจะเป็นมีปัญหากับผู้สมัครคนอื่นๆเขตอื่นๆพื้นที่อื่นๆอีกตามมาอีกครับคือความจริงเราเชิญชวนนะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนนะครับเห็นรายชื่อผู้สมัครนะครับที่เราได้ประกาศไปแล้วมีข้อมูลนะครับที่ยังไม่ได้แจ้งมาที่พรรคถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมหรือว่าการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ยอยากใช้รีบแจ้งเข้ามาผ่านทางเพจพรรคคือที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเราพยายามจะส่งเสริมการส่งข้อมูลเข้ามาให้ได้มากที่สุดที่บอกคือไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐเอาข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการสอบประวัติอาชญากรรมหรือการเอารายชื่อไปแปะไว้เปิดเผยให้ประชาชนมีเวลาในการส่งข้อมูลเข้ามาครับข้อมูลที่ส่งเข้ามาแล้วเราก็มีการดำเนินการที่ผมเรียนว่าก็มีบางกรณีที่มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้สมัครจากข้อมูลที่ประชาชนแจ้งเข้ามาจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาอีก2 วันก่อนที่จะมีการปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีกรณีที่เห็นรายชื่อใดที่ประชาชนยังไม่ได้ส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยก็เชิญชวนส่งข้อมูลเข้ามาทางเพจพรรคได้ทางเว็บไซต์เรามีการเปิดเผยรายชื่อผู้สมัครครบทั้ง400เขตแล้วก็ในฝั่งของบัญชีรายชื่อด้วยครับเรื่องการเปลี่ยนผู้สมัครสสเขต33กรุงเทพมหานครครับอาจารย์พิชัยคือวันนี้ก็ฝุ่นตลบเหมือนกันคนก็ออกมาพูดนักวิชาการหลายท่านบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้แต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็คือชัดเจนแล้วทางผู้อำนวยการกกต.กทม.เองก็บอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขสามารถจะเปลี่ยนได้ครับคือเปลี่ยนได้ในกรณีนี้คืออย่างหนึ่งก็คือว่ายังไม่ได้ปิดรับสมัครอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ทำให้สามารถเปลี่ยนได้2เงื่อนไขในการเปลี่ยนเนี่ยมันมีเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าขาดคุณสมบัติแล้วการขาดคุณสมบัตินั้นก็คือการไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้เขาลาออกจากสมาชิกพรรคการเมืองแล้วก็ต้องหาคนมาทดแทนใหม่นะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถทำได้เลยครับซึ่งจากข้อมูลที่คุณไอติมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยถามอาจารย์ต่อเลยว่ามันเป็นช่วงพอเหมาะมาประจวบเหมาะกับพอดีเลยเพิ่งสมัครสสเขตเมื่อวันเสาร์วันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการจับกุมเลยมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองไหมครับประเด็นนี้ตอบยากนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเขาทำเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ทำในหลากหลายแล้วก็ดูการทำเนี่ยเขาก็ทำทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถเจาะจงได้ว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะกลั่นแกล้งหรือไม่กลั่นแกล้งเนี่ยแต่ว่าเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบแน่ๆนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยในใครอ่านข่าวตอนแรกตอนเช้านะก็จะเกิดความรู้สึกวูบขึ้นมานะโดยเฉพาะคนที่เชียร์พรรคประชาชนนะซึ่งอันนั้นกระทบภาพลักษณ์แต่ว่าเป็นการกระทบเฉพาะภาพลักษณ์ไม่ได้กระทบแก่นของความเชื่อแก่นของความเชื่อก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางพรรคเนี่ยก็มีレスปอนส์เร็วมากมีการออกมาในการจัดการปัญหาวิกฤตเนี่ยเร็วคุณพิจารณ์ก็ออกมาเลยนะว่ามายอมรับความผิดพลาดทันทีทันใดอันนี้เนี่ยก็เป็นการจัดการวิกฤตการณ์ที่มีประสิทธิภาพมากทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการที่จะไม่ปกป้องยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีการปกป้องพวกพ้องซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆแม้กระทั่งมีข่าวเรื่องนี้แล้วก็ยังส่งลงสสหน้าตาเฉยนะฮะอีกหลายพรรคก็จะเป็นแบบนี้สิ่งนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นคุณค่าที่ทางพรรคประชาชนเขายึดถือก็คือการไม่ปกป้องพวกพ้องถ้าหากว่ารู้ว่ามีการกระทำผิดมีการสัมพันธ์กับเครือข่ายที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ดำเนินการจัดการทันทีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจจะเป็นความบังเอิญและความโชคดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่าคุณเท่าพิภพเขาไม่ได้ลงสมัครข่าวนี้
พอมีจังหวะนี้เนี่ยเขาลงมาปั๊บเนี่ยมันเป็นการเสริมความเชื่อมั่นทันทีเพราะว่าโปรไฟล์ของคุณทัพพิภพเนี่ยเป็นโปรไฟล์ในเชิงบวกนะแล้วก็คนก็รู้จักอยู่แล้วเพราะเนี่ยการที่เขาเข้ามาในจังหวะนี้เนี่ยเหมือนกับไปเติมเต็มแล้วก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นคนในพื้นที่ได้อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณทัพพิภพไปลงเขตอื่นเนี่ยพรรคก็อาจจะต้องหาคนอื่นที่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะหาใครที่จะมีโปรไฟล์ที่จะสร้างความเชื่อมั่นในขนาดนี้ได้เพราะงั้นอย่างการที่คุณทัพพิภพลงสมัครเนี่ยก็ถือว่าทำให้ไอ้ภาพลักษณ์ที่แล้วก็ความเชื่อมั่นที่อาจจะสั่นคลอนนิดหนึ่งก็หวนคืนกลับมาเหมือนเดิมการเข้ามาเสนอตัวของคุณเท่าพิภพเนี่ยนะครับอยากจะรู้วงในเหมือนกันนะอาจารย์ว่าในพรรคประชาชนเองจริงๆจุดเริ่มต้นมาจากเจ้าตัวเองหรือว่ามีการพูดคุยกันในระดับแกนนำพรรคครับคุณนายติมคือก็เป็นการหารือร่วมกันนะครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อเช้านะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคุณเท่าพิภพเองก็ประกาศวางมือนะครับหลังจากที่ทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตมา2 สมัยแล้วก็สามารถผลักดันหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะการทลายทุนผูกขาดในอุตสาหกรรมสุรานะครับได้สำเร็จผ่านกลไกของสภานะครับถ้าผมจะนำเอาข้อความที่คุณเท่าพิภพเขียนวันที่ประกาศว่าจะไม่ลงสมัครต่อเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นการมองว่ามีบุคลากรอื่นภายในพรรคที่สามารถมาขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงตามแนวทางของอดีตพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนได้แต่พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นแบบฉุกละหุกแบบไม่ทันตั้งตัวประกอบกับการที่ว่าเวลาในการเปิดรับสมัครก็เหลือเพียงแค่2 วันเนี่ยทางพรรคก็ได้มีการหารือร่วมกันคุณเท่าพิภพว่าเราเห็นว่าคุณเท่าพิภพมีความเหมาะสมที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับซึ่งคุณเท่าพิภพก็ยินดีนะครับที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้แม้ว่าอาจจะต่างจากแผนที่ตอนแรกวางไว้ในระดับหนึ่งครับวันนี้เองเนี่ยนะพอช่วงเช้าที่มีข่าวการเข้าไปจับกุมทางคุณบุญยฤทธิ์เรารุ่งโรจน์เนี่ยนะครับผู้สมัครสสเขต33กทมพรรคประชาชนประมาณสัก 11 โมงกว่าๆเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวอย่างคุณก้องพงพันธ์ยอดเมืองเจริญอดีตสสกรุงเทพพรรคประชาชนเขต33เนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันแล้วมีภาพโพสต์ให้ดูด้วยนะครับถ้าพร้อมก็อาจจะขึ้นมาให้เห็นกันโดยระบุว่าผู้สมัครคนปัจจุบันเป็นอดีตลูกน้องเก่าและอดีตผู้ช่วยของตนก่อนจะลาออกไปและใช้วิธีหักหลังและโจมตีตนเองเพื่อเป็นว่าที่ผู้สมัครแทนไม่แน่ใจว่าทางคุณเดติมและทางพรรคประชาชนเห็นประเด็นนี้บ้างหรือยังฮะคือเห็นแล้วตามหน้าข่าวแต่ผมว่าต้องแยกคนละประเด็นกันแน่นอนสำหรับผู้สมัครที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวไปเมื่อเช้าเนี่ยอันนี้เราชัดเจนว่ามันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจากคดีที่มีหมายจับครับแต่ในกรณีของคุณพงษ์พันธ์เนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปกล่าวอะไรในเชิงรายละเอียดมากแต่ว่าผมพูดได้เพียงแค่ว่าเราจะเห็นว่าจากสสชุดที่ผ่านมากับผู้สมัครสสชุดนี้เนี่ยก็จะมีบางคนที่ทำหน้าที่เป็นสสในสภาชุดที่แล้วที่อาจจะไม่ลงสมัครในนามพรรคต่อไปในรอบนี้ซึ่งก็ผ่านกระบวนการการประเมินภายในของพรรคนะครับว่าปฏิบัติหน้าที่ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าดังนั้นผมคิดว่าต้องแยกประเด็นกันนะครับแล้วก็มาถึงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่เรามีคนอย่างคุณเท่าพิภพมาเป็นผู้สมัครในเขตพื้นที่นี้เนี่ยซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงกับเขตพื้นที่ที่คุณเท่าพิภพเคยเป็นผู้แทนเนี่ยก็น่าจะทำให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าจะมีผู้แทนที่สามารถผลักดันทั้งงานในพื้นที่ควบคู่กับงานในสภาไปได้ด้วยเช่นกันครับแล้วจากเกิดเหตุการณ์กรณีคุณบุญฤทธิ์เนี่ยนะครับตอนนี้เองแน่นอนว่าในพรรคก็ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากๆตอนนี้เราพอจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างไหมครับว่าพบความผิดปกติหรือมีการแจ้งเรื่องเข้ามายังพรรคว่าให้มีการตรวจสอบให้ดีหน่อยนะอย่างเขตนั้นเขตนี้หรือพื้นที่นั้นพื้นที่นี้เรามีข้อมูลตรงนี้ไหมครับคืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าที่ผ่านมาเราก็ยกระดับความเข้มข้นมาโดยตลอดจากข้อมูล2 ทางข้อมูลจากหน่วยงานรัฐแล้วก็ข้อมูลจากพี่น้องประชาชนก่อนหน้านี้เนี่ยในกรณีคุณบุญฤทธิ์เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลจากทั้ง2 ทางเข้ามาเนี่ยข้อมูลจากรัฐอย่างที่ผมนำเอกสารมาโชว์มันไม่ขึ้นจริงๆอาจจะด้วยความเหลื่อมของเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับข้อมูลจากประชาชนก็ไม่มีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ไม่นิ่งนอนใจเราก็พอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยเราก็แน่นอนมีความกังวลใจว่าจะมีกรณีอื่นที่มันเกิดความเหลื่อมของเวลา 1-2 สัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปตรวจสอบผู้สมัคร400 คนอีกรอบหนึ่งหากเจอใครที่พี่น้องประชาชนมีข้อมูลว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือว่าไม่เหมาะสมเนี่ยรีบส่งเข้ามาครับเรื่องการตรวจสอบเนี่ยนะฮะถามอาจารย์พิชัยหน่อยวันนี้ภาพการเมืองปัจจุบันกับภาพการเมืองที่ผ่านๆมาเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนอาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางในการสื่อสารประชาชนส่งมายังถึงพรรคหรือแม้แต่สื่อที่ออกอากาศนะเผยแพร่ข้อมูลต่างๆตรงนี้มันแตกต่างจากการเมืองในอดีตยังไงบ้างอาจารย์คือในแง่ของการตรวจสอบมันก็มีช่องทางมากขึ้นนะครับคือประชาชนก็สามารถรายงานอย่างกรณีพรรคประชาชนชัดเจนนะ
เขาก็เพิ่มช่องทางในเรื่องของออนไลน์เข้ามา แต่ว่าพรรคอื่นๆผมไม่เห็นนี่ว่าเขาจะมีช่องทางแบบนี้หรือเปล่าเห็นแต่มีพรรคมีไหมก็ไม่เห็นเนาะเห็นไหมฮะปกติมันก็ไม่มีแต่พรรคประชาชนพรรคเดียวไม่ค่อยประกาศออกมานั่นสินะเพราะงั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็วางหมุดหมายมาตรฐานใหม่ทางการเมืองอย่างหนึ่งขึ้นมาให้มีการตรวจสอบแต่คราวนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าพรรคประชาชนเนี่ยวางมาตรฐานไว้สูงไงแล้วก็มาวางมาตรฐานทางการเมืองไว้สูงพอเกิดความผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบมากกว่าพรรคการเมืองอื่นๆที่มันไม่มีมาตรฐานมันเพราะว่าคนมีความคาดหวังสูงอันนี้ก็ยิ่งทำให้ทางพรรคเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเข้มข้นขึ้นแต่ว่าจะเข้มข้นมากกว่านี้ก็บางทีก็อาจจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะเพราะว่ามีคือพยายามที่จะให้ข้อมูลมาทุกทางแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมเห็นการレスปอนก็คือว่า1เนี่ยไม่แก้ตัวแทนผู้สมัคร2เนี่ยไม่สร้างวาทกรรมว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองก็ไม่มีวาทกรรมชุดนี้ออกมาจากพรรคเลยนะฮะแต่ว่าสมาชิกบางคนอาจจะคิดก็ได้นะแต่ว่าตัวพรรคเนี่ยจะไม่ใช้วาทกรรมนี้แล้วก็3เนี่ยก็คือว่ายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็รีบขอโทษประชาชนอันนี้คือการแสดงให้เห็นถึงการมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเมื่อมีความผิดก็ต้องแก้ไขแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะสร้างมาตรฐานทางการเมืองต่อไปในอนาคตว่าถ้ามีความผิดพลาดก็คือต้องยอมรับผิดแล้วก็รีบแก้ไขขอโทษแล้วก็รีบแก้ไขนะครับซึ่งอาจารย์ก็ชื่นชมว่าวิธีการแก้สถานการณ์มาถูกทางแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาชนจะนำไปสู่คะแนนความนิยมยังไงบ้างวันนี้อาจารย์วิชัยมาก็ต้องคุยกันถึงเรื่องของผลสำรวจความนิยมด้วยเหมือนกันนะว่าที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้คะแนนความสงสารหรือว่าคะแนนความชื่นชมพรรคประชาชนจะเป็นไปทิศทางไหนอย่างไรรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์วันนี้ก็ออกมาโพสต์อีกแล้วมาพูดถึงเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนด้วยเราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในถกไม่เถียงครับคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาก ลับเข้ามาถกไม่เถียงนะครับอยู่กับผมกายสวิทย์อาจารย์พิชัยแล้วก็คุณไอติมภริษวัชรศิลป์นะครับมาพูดคุยกันต่อกรณีของปัญหาตัวผู้สมัครสสเขต33กทมพรรคประชาชนและอย่างที่ช่วงที่แล้วอาจารย์พิชัยบอกไปว่าทางพรรคประชาชนเองก็ถือว่ามีการแก้สถานการณ์ได้ดีนะครับเมื่อผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็แก้ปัญหาต่อไปและที่สำคัญคือทางพรรคประชาชนไม่ได้มีการสร้างวาทกรรมออกมาว่าตัวเองนั้นถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับครับก็ต้องขอเป็นตัวแทนพรรคในการยืนยันนะว่าเราไม่ได้มองว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองในมุมกลับกันด้วยซ้ำเนี่ยเราต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เดินหน้าเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะดำเนินการอย่างเข้มข้นในการขจัดไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาการฟอกเงินหรือว่าปัญหาการทำธุรกิจหรือว่าการดำเนินการที่ผิดกฎหมายอย่างเข้มข้นต่อไปครับลึกๆในใจคิดไหมว่าทำไมมาจับกันช่วงเวลานี้ไม่ก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่ไปจับกันก่อนไม่ได้คิดแบบนั้นครับผมคิดแต่ว่าเราอยากจะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วกับทุกคดีครับเพราะว่าปัญหาเรื่องอาชญากรรมปัญหาเรื่องทุนเทาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงแล้วก็กระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับนั้นยิ่งเจ้าหน้าที่ร่วมมือกันทำงานอย่างรวดเร็วกับทุกคดีมากขึ้นเท่าไหร่โดยไม่ต้องเกรงใจใครยิ่งจะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยครับนะขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวทางคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้รับสมัครสสแบบปาร์ตี้ลิสต์นะบัญชีรายชื่อคุณชูวิทย์เองก็ไปเหมือนกันแล้วก็ไปเจอกับทางคุณไอซ์รักชนกคุณรังสิมันต์โรมด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้พอมีประเด็นนี้เกี่ยวข้องมาเนี่ยนะครับทางคุณชูวิทย์ก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook เหมือนกันบอกว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งห้องตามที่คนแก่บอกคนหนุ่มไม่ฟังหาว่าผมไปใส่สีเขตอื่นๆก็ตรวจสอบใหม่ให้ดีนะครับ
เที่ยวนี้โดนอีกพังยับกูไม่กลับนี่รักกันชอบกันจึงเตือนไว้หากไม่รักคงกระทืบซ้ำแล้วนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณชูวิทย์นะออกมาโพสต์เหมือนกันนะในมุมของอาจารย์พิชัยว่ามันเป็นเหมือนกับที่ผ่านมาคุณชูวิทย์พูดถึงพรรคประชาชนมาตลอดนะแล้วก็สิ่งที่เหมือนกับว่าเขาเองก็เป็นด้อมส้มเหมือนกันนะจริงๆเป็นการมาเตือนพรรคคนรุ่นใหม่อาจารย์พิชัยมองว่ายังไงคือดูเหมือนเตือน ดูเหมือนเตือนใช่แต่ว่าเตือนหลังเหตุการณ์ครับแล้วก็เตือนโดยไม่มีข้อเสนอแนะอะไรว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างแค่บอกว่าต้องระมัดระวังให้ดีนะก็อันนั้นก็ฟังได้นะก็คือว่าถ้าเราเป็นพรรคเนี่ยใครพูดก็คงฟังแหละแต่ว่าถ้าคนนอกมองคือการเตือนในลักษณะนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะในการเตือนยังไงอาจารย์ทำไมดูคือมันไม่ได้มีข้อเสนอแนะไงแล้วก็เตือนหลังเหตุการณ์ครับแล้วก็เป็นลักษณะของการเตือนทำเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะทำเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็ทำเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเขาเกมรู้อะไรต่างๆมาก่อนแล้วก็เตือนกำลังจะบอกคืออย่างในช่วงแรกๆที่คุณชูวิทย์มาคืออย่างเช่นเตือนว่าบอกว่าไม่ใช่เตือนวิจารณ์ว่าพรรคประชาชนเนี่ยอ่อนหัดใช่ไหมแล้วถามว่าจะเอาเขาเกมแบบคุณชูวิทย์เหรออันนั้นเป็นลักษณะของการเมืองแบบเดิมนี้เขาก็กำลังจะสร้างการเมืองแบบใหม่ขึ้นมาการเมืองที่ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเมืองแบบเดิมๆเนี่ยทุกคนก็รู้หมดไม่ใช่ว่าคนเหล่านี้จะไม่รู้นะแกนนำของพรรคประชาชนเนี่ยเขารู้หมดแหละเขาก็สัมผัสการเมืองทั้ง 20-30 ปีมาแล้วถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงการเมืองโดยตรงนะสัมผัสบางคนก็สัมผัสตั้งแต่เป็นนักศึกษาเขารู้หมดแต่เขาไม่ทำเขาอยากจะสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเป็นเพียงแต่ว่าก็ทำให้ตัวเองเนี่ยก็ดูได้รับความสนใจนั่นเองนะครับคือต้องการแสงอย่างนี้เหรออาจารย์มองว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์คาดหวังหรือว่าทุกครั้งที่ออกมาโพสต์เรื่อยๆช่วงระยะหลังมาเนี่ยอาจารย์คือก็ไม่รู้ว่าต้องการแสงหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่รู้ว่าแกจะเอาแสงไปทำไมนะแต่ว่าอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าคือทุกโพสต์ที่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดทัศนคติในเชิงลบต่อพรรคประชาชนที่คนตีความในลักษณะนั้นทีนี้พอเกิดทัศนคติในเชิงลบก็จะมีคนหยิบที่คุณชูวิทย์วิจารณ์เนี่ยเอาไปโจมตีต่อนั่นเองมันจะเกิดผลกระทบในลักษณะนั้นครับเนี่ยก็เป็นมุมมองของทางอาจารย์มองนักวิชาการคนนอกและคนในพรรคอย่างพรรคประชาชนเรามองการเคลื่อนไหวของชูวิทย์ที่ผ่านมาถึงวันนี้กับพรรคเรายังไงฮะคือผมคิดว่าเราพร้อมรับฟังทุกความเห็นนะครับของทั้งประชาชนที่ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบพรรคแล้วผมคิดว่าประเด็นหนึ่งที่คุณชูวิทย์แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายคนในประเทศนี้ให้ความสำคัญคือการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเพราะปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสจริงๆสำหรับประเทศเราคะแนนความโปร่งใสของประเทศเราเนี่ยตอนนี้ตกต่ำสุดในรอบ10 กว่าปีนะครับแล้วก็ปัญหาคอร์รัปชันมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่าทำให้ตึกกลางกรุงเทพสามารถถล่มลงมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาชนก็ยืนยันว่าเราเป็นพรรคที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องปัญหาการทุจริตผมคิดว่าการพิสูจน์ว่าพรรคการเมืองไหนเอาจริงเอาจังกับเรื่องการทุจริตเนี่ยมันไม่ได้ถูกพิสูจน์กันเมื่อการทุจริตถูกกระทำโดยคู่แข่งทางการเมืองแต่มันถูกพิสูจน์กันเมื่อการทุจริตถูกกระทำโดยคนภายในองค์กรเองและผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราดำเนินการหลังจากทราบข้อมูลการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะพิสูจน์ว่าเราจะไม่ปกป้องการกระทำผิดของแม้กระทั่งคนภายในองค์กรตนเองนะครับถ้าพูดถึงนโยบายในภาพรวมเนี่ยพรรคประชาชนเราก็ตั้งใจว่าต้องการจะสร้างระบบที่ทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการทุจริตได้อย่างเข้มข้นขึ้นคือแน่นอนในโลกอุดมคติเราต้องการจะแก้ปัญหาการทุจริตโดยการทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีและไม่กระทำความผิดอันนี้คือถ้าเป็นไปได้จริงดีสุดอยู่แล้วแต่เราก็รู้ว่ามนุษย์แต่ละคนก็อาจจะย่อมมีความเป็นไปได้ที่อาจจะกระทำการทุจริตหรือบางทีบางคนประวัติใสสะอาดพออยู่ในอำนาจก็อาจจะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นสิ่งที่เราวางไว้เป็นเป้าหมายเนี่ยคือทำยังไงให้เรามีระบบที่สามารถดักทางตรวจจับคนที่กระทำการทุจริตได้และเมื่อตรวจสอบแล้วเจอผู้กระทำผิดแล้วก็ต้องไม่ปล่อยให้เขาสามารถรอดพ้นจากการดำเนินคดีหรือว่าการลงโทษได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไปดูในเชิงนโยบายเนี่ย2-3 ข้ออย่างแรกเนี่ยเราตั้งใจว่าถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะทำให้มีการเปิดเผยข้อมูลรัฐอย่างโปร่งใสมากที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาไม่ว่าจะเป็นงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากภาษีประชาชนถูกใช้ไปกับอะไรสัญญาจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐทุกฉบับ
รวมไปถึงการแก้ไขสัญญาหลังเซ็นไปแล้วเนี่ยต้องถูกเปิดเผยให้ประชาชนตรวจสอบได้และเปิดเผยในลักษณะของข้อมูลดิจิทัลที่ประชาชนตรวจสอบได้ง่ายอย่างที่2เนี่ยคือเราก็มองว่าพอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยบางทีมันไม่ต้องหวังพึ่งแค่ปปชหรือคนเข้าไปตรวจแต่มันสามารถมี AI มาจับพิรุธได้เช่นสมมตินักการเมืองคนหนึ่งตอนเข้าไปรับตำแหน่งบัญชีทรัพย์สินเท่านี้แต่พอทำงาน4 ปีบัญชีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดซึ่งไม่สอดคล้องกับเงินเดือนของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยอันเนี้ยเทคโนโลยีมันก็สามารถแจ้งเตือนและทำให้เราสามารถไปตรวจสอบต่อได้แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยข้อที่3คือเราต้องการเพิ่มหรือว่าสร้างสังคมที่มีแรงจูงใจในการเปิดโปงการโกงคือหลายครั้งในการทุจริตมันเกิดขึ้นโดยที่มีคนภายในรู้แต่อาจจะกลัวว่าถ้ามาแฉแล้วจะไม่ปลอดภัยเราก็ต้องการจะคุ้มครองความปลอดภัยให้กับคนเหล่านั้นดังนั้นเนี่ยเรายืนยันว่าเรามีเป้าหมายน่าจะตรงกับที่คุณชูวิทย์ต้องการคือการสร้างสังคมที่ไม่อดทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบครับนี่หนึ่งเรื่องสั้นๆก่อนจะพักโฆษณาคุณไอติมครับกรณีของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาตรวจสอบนะอาจารย์ใช้เทคโนโลยี Data Bureau อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีอีกมุมหนึ่งว่ามันสุ่มเสี่ยงไหมคือมันอาจจะอันตรายกับการเปิดเผยข้อมูลหลุดรอดออกไปหรือไม่เราจะให้ความมั่นใจประชาชนอย่างไรว่าถ้าเกิดนโยบายเหล่านั้นได้นำไปใช้จริงครับคือแน่นอนนะครับเรื่องการคุ้มครองความปลอดภัยของข้อมูลนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วหากจะดำเนินนโยบายในลักษณะเรื่องของ Data Bureau นะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญอย่างสูงกับการปกป้องความปลอดภัยของข้อมูลแต่ผมคิดว่าสามารถทำทั้ง2อย่างคู่ขนานกันได้คือในมุมหนึ่งเราก็ต้องปกป้องความปลอดภัยไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลแต่ในมุมหนึ่งเราก็ควรจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าวเพื่อมาปกป้องเรื่องของชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราจับได้ว่ามีกระบวนการหลอกลวงสแกมเมอร์ที่ไปหลอกลวงเงินมาจากพี่น้องประชาชนครับนี่ก็เป็นนโยบายเพราะประชาชนจริงๆเราต้องการจะเปิดพื้นที่ทุกพรรคการเมืองได้มีโอกาสมาแสดงวิสัยทัศน์นโยบายต่างๆของทุกพรรคการเมืองอยู่แล้วนะครับวันนี้อาจารย์พิชัยมาก็ต้องคุยเรื่องของโพลรวมไปถึงฉายาสภาด้วยโอ้รุนแรงเลยทีเดียวรังหนอนสภาอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันต่อในถกไม่เถียงครับสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสลาทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับเข้ามาคุยต่อในถกไม่เถียงนะครับก่อนจะไปดูฉายาสภาปี 68 นะครับต้องถามอาจารย์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พรรคประชาชนเรื่องของปัญหาผู้สมัครสสเขต 33 สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไปกระทบต่อความเชื่อมั่นความนิยมไหมอย่างช่วงที่แล้วจะบอกว่าต้องชื่นชมเขาแก้ไขปัญหาได้เร็วนะแต่สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นจุดอ่อนของพรรคได้ไหมอาจารย์คือมันกระทบแน่ๆจะบอกว่าไม่กระทบก็ไม่ได้แต่ว่าผมมองว่าเป็นการกระทบระยะสั้นและก็สามารถจำกัดขอบเขตของผลกระทบได้ด้วยการตอบสนองที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ตอบสนองที่จริงใจต่อประชาชนก็จะสามารถที่จะลดแล้วก็จำกัดผลกระทบอันนี้ได้ส่วนเราจะรู้ผลกระทบตรงนี้เนี่ยจากไหนก็คงจะต้องรอดูว่าในช่วงถัดไปในคะแนนนิยมเป็นยังไงแต่ว่าเอาคร่าวๆในช่วงนี้ก่อนแล้วกันมันมีโพล2โพลที่น่าสนใจที่ผมอยากจะหยิบยกมาพูดถึงคือกลางเดือนธันวาเนี่ยนิด้าโพลทำกรุงเทพมหานครนะตอนนั้นเนี่ยคะแนนพรรคได้อยู่ประมาณ 26% นะคุณเทงก็ได้ประมาณสัก 16-17% นะครับทีนี้ถัดมาอีก1สัปดาห์เริ่มมีการดีเบตทั้งที่ไทยรัฐแล้วก็ช่อง3นะมีบ้านสมเด็จโพเขาทำหลังการดีเบตหลังการดีเบตปรากฏว่าคะแนนเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นคะแนนพรรคเนี่ยจากประมาณ26ขึ้นไป35นะส่วนคะแนนคุณเทงเนี่ยก็จาก16-17ขึ้นไป31
ครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าการดีเบตนั้นเนี่ยมีผลต่อคะแนนนิยมของทางพรรคประชาชนแล้วก็ตัวคุณเทงแล้วก็ถามว่ามีจุดไหนบ้างที่ทำให้พรรคได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นก็คือเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยนะที่นิดาโพลสำรวจเนี่ยก็คือมีกลุ่มที่ไปพักใจอยู่ที่ไม่เลือกพรรคแล้วก็หาคนที่เหมาะสมเป็นนายกไม่ได้เนี่ยเป็นผลพวงมาจากการตัดสินใจในอดีตที่ไปสนับสนุนภูมิใจไทยทีนี้พอคุณเท้งเนี่ยแสดงจุดยืนที่ชัดเจนหนักแน่นว่ายังมีจุดยืนในเส้นทางประชาธิปไตยตั้งแต่ในเวทีแรกแล้วก็ต่อด้วยเวทีที่2ต่างๆเนี่ยเสียงเหล่านั้นก็เริ่มกลับมาตอนนี้ก็กลับมาแล้วประมาณ 10% ที่เริ่มมาอันนี้คือเสียงที่เพิ่มขึ้นของทางพรรคประชาชนในช่วงเวลาแค่1 สัปดาห์นะฮะทีนี้นอกจากพรรคประชาชนแล้วเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจอยู่อีกอย่างนึงก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ด้าโพลทำเนี่ยคะแนนเขาใกล้กันมากนะคือ 9% กว่าครับเอาเลขกลมๆก็คือเป็น 10% เนี่ยทั้ง2พรรคผ่านไป1 สัปดาห์ที่บ้านสมเด็จโพภูมิใจไทยเพิ่มเป็นประมาณ 15% กว่าเฉียด 16%ส่วนประชาธิปัตย์ลดลงจาก 10 เหลือ 5% กว่าโอ้ทิ้งห่างเลยครับคือ2พรรคเนี่ยเป็นตัวแทนพยายามช่วงชิงเป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์นิยม2พรรคนี้เราจะเห็นได้ว่านิดาโพลรวมกันก็ได้ 20% นะบ้านสมเด็จโพลรวมกันก็ได้ 20% ครับแต่มันจะสวิงไปมาระหว่าง2กลุ่มเนี่ยทีนี้ถามว่าการช่วงชิงตรงนี้เนี่ยถามว่าทำไมพรรคภูมิใจไทยจึงมีคะแนนเอาดึงคะแนนประชาธิปัตย์เข้ามาได้ก็อาจจะมีอยู่2ส่วนแรกเนี่ยก็คือการเปิดตัวของคุณอนุทินแล้วก็มีคุณสุปจีแล้วก็มีคุณเอกนิติรวมกันตั้งเป็นคุณศรีศักดิ์เข้ามาเอาเทคโนแครดเนี่ยเข้ามาเติมในส่วนของทางภูมิใจไทยมันก็เลยทำให้ภาพของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเริ่มมีการแปลงสภาพจากพรรคท้องถิ่นขึ้นเป็นพรรคระดับชาติแล้วก็มีเทคโนแครดเข้ามานะฮะแต่ว่าโดยโครงสร้างของเขาจริงๆเนี่ยก็คือว่าเขาก็ยังมีโครงสร้างแบบ2ด้านนี่แหละนะฮะแต่ว่าเมื่อมีภาพนี้มาปะเนี่ยมันก็ทำให้คนกรุงเทพจำนวนหนึ่งที่เป็นชนชั้นกลางในเชิงอนุรักษ์นิยมเนี่ยซึ่งก็อยากจะได้ภาพแบบนี้ก็หันมาสนับสนุนทางภูมิใจไทยอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทำให้คะแนนภูมิใจไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือว่ามันมีการโหวตเชิงยุทธศาสตร์ขึ้นมาโหวตเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยคือมันมีการเคลื่อนไหวในกลุ่มของกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะเขามองว่าถ้าหากว่าแย่งคะแนนกลุ่มอนุรักษ์กันเองเนี่ยมันยังไงก็สู้พรรคประชาชนไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องหาพรรคใดพรรคหนึ่งมาเป็นพรรคตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็เลยมารวมกันมากองที่ภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็เลยถูกเลือกว่าเป็นตัวแทนของพรรคอนุรักษ์นิยมมันก็เลยทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องเสียคะแนนคนที่อยากโหวตให้ประชาธิปัตย์ก็ต้องคิดใหม่เดี๋ยวคะแนนมันแตกก็สู้ไม่ได้ก็เลยมาโหวตให้กับทางภูมิใจไทยอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของประชาธิปัตย์ว่าจะช่วงชิงคะแนนคืนมาได้ยังไงในเวลาที่เหลือในกรุงเทพเพราะว่าคะแนนอันนี้แน่นอนว่าในแง่ของเลือกตั้งระดับเขตมันอาจจะไม่ได้ช่วยนะ 10% 20% ยังไงก็แพ้อยู่แล้วระดับเขตแต่ว่ามันมีส่วนในเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์นะความนิยมเขาต้องช่วงชิงกันครับช่วงชิงกันนะแล้วเราพูดถึงการมารวมตัวกันวันนี้เองก็มีการตั้งฉายาสภาปี 68โดยผู้สื่อข่าวประจำสภาด้วยนะครับน่าสนใจมากๆอย่างสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับปีนี้ได้ฉายาคือรังหนอนสีเทาครับนี่ฮะเป็นฉายาของสภาผู้แทนราษฎรส่วนวุฒิสภานะก็คือรังของหนูครับนะถ้ามีภาพก็ขึ้นมาได้เลยนะภาพกราฟิกประกอบตรงนี้นะครับนะเอาสั้นๆสองฉายานี้มุมมองของทางคุณเดติมองว่ายังไงบ้างนี่คือเสียงสะท้อนของนักข่าวประจำสภาคือเข้าใจว่านักข่าวก็มีความระมัดระวังในการไม่ตั้งฉายาที่อาจจะไปให้ความได้เปรียบเสียเปรียบพรรคการเมืองใดในช่วงเลือกตั้งแต่ผมคิดว่าในการตั้งฉายาของสภาผู้แทนเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาก็มองปัญหาของประเทศคล้ายๆกับพรรคประชาชนว่าปัญหาเรื่องความเทานะครับเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องที่สำคัญแล้วก็การเข้าสู่อำนาจของคนทำงานการเมืองเนี่ยจะส่งผลว่าคนคนนั้นเนี่ยจะตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายเพื่อผลประโยชน์ของใครครับถ้าเราต้องการให้ผู้แทนต้องการให้ครม.ตัดสินใจบนพื้นฐานของประโยชน์ของประชาชนเนี่ย
เราก็ต้องการนักการเมืองที่เข้าสู่อำนาจโดยไม่ติดหนี้บุญคุณใคร นี่ตรงนี้น่าสนใจ จากพี่น้องประชาชน นี่ฮะประชาชนมาก่อนนะเรื่องการหาผลประโยชน์เข้าตัวเองเดี๋ยวเราคุยกันต่อทางออนไลน์นะครับทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับขอลาผู้ชมทางทีวีไปก่อนเดี๋ยวคุยกันต่อทางออนไลน์สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับอยู่กับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนานะครับพร้อมกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและด้านซ้ายมือนะครับคุณภริษฐ์วัชรศิลป์อดีตสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนนะครับสวัสดีครับคุยกันต่อเลยครับกรณีพูดถึงเรื่องฉายาสภาปี 68นะต่อจากทางทีวีเมื่อสักครู่นี้นะแต่ก่อนที่จะไปคุยกันต่อเนี่ยนะครับก็ไปดูเรื่องของฉายาแล้วก็ที่มากันหน่อยและคนว่ามันมาจากไหนอย่างไรกันบ้างอย่างสภาผู้แทนราษฎรประจำปี 2568 ที่นักข่าวประจำสภาร่วมกันตั้งฉายาให้ขึ้นมาก็คือรังหนอนสีเทาครับหากเปรียบสภาเป็นร่างกายที่เป็นตัวแทนของประชาชนในปี 68 เนี่ยถูกมองว่ามีการกัดกินผลประโยชน์ภายในร่างกายเราจนเน่าเฟะสสหลายคนถูกตั้งคำถามเรื่องจริยธรรมและการทำหน้าที่ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนส่วนรวมแต่กลับมุ่งเน้นการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องเหมือนหนอนครับหนอนที่รุมชอนชัยอยู่ภายในซากที่รอวันเสื่อมสลายโอ้ค่อนข้างแรงเผ็ดร้อนเลยทีเดียวนะครับนะส่วนวุฒิสภาก็ได้รับฉายาคือรังของหนูครับวุฒิสภาเปรียบเสมือนที่รวมบุคคลต่างๆมาจากหลายสาขาอาชีพแต่พฤติกรรมของวุฒิสภากลับถูกมองว่าเป็นคนของผู้มีอำนาจนะและอยู่ภายใต้พรรคการเมืองหนึ่งเปรียบเหมือนหนูที่อยู่ในรังที่มีการจับกลุ่มกันจนถูกตั้งข้อครหาว่าพวกมากลากไปใช้กลไกจริยธรรมเล่นงานเสียงข้างน้อยให้ไม่มีที่ยืนครับนะรังของหนูคุณไอติมไม่ได้มาจากชื่อคนนะหมายถึงว่ารังของหนูไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่นะคือต้องบอกว่าผมเข้าใจว่านักข่าวพยายามระมัดระวังมากในการไม่พูดถึงพรรคการเมืองเพราะว่าอยู่ในช่วงเลือกตั้งเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าออนไลน์เราก็คุยกันแล้วว่าในฝั่งของสภาผู้แทนเนี่ยก็ไม่ได้ระบุถึงพรรคการเมืองใดแต่ก็พูดถึงปัญหาตรงกันกับที่พรรคประชาชนมองคือปัญหาเรื่องสีเทานะครับแต่ว่าพอมาในฝั่งของฉายาวุฒิสภาเนี่ยโดยหลักการแล้วนักข่าวก็ไปได้เต็มที่ถูกไหมครับเพราะว่าโดยหลักการแล้วสวไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแต่พอมีการตั้งฉายาต่างๆนานามีการวิเคราะห์ต่างๆนานาก็อาจจะพูดตรงใจกับพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ก็รู้สึกว่ามันก็มีกลุ่มการเมืองหรือบางพรรคการเมืองเข้าไปมีอิทธิพลครอบงำสวจริงๆเลยนำมาสู่ฉายาซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงแค่สัตว์ที่ชื่อว่าหนูนะมองของอาจารย์แหละครับคือคนบอกว่าก็ชัดเจนตรงไปตรงมากับฉายาที่นักข่าวประชาสภาตั้งขึ้นมาปีนี้อาจารย์คือนักข่าวเนี่ยเขาอยู่ใกล้ชิดนะทั้งสวสสอยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็รับรู้ข้อมูลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยฉายาเนี่ยเป็นภาพสะท้อนถึงจิตสำนึกรวมหมู่ของนักข่าวแล้วก็ตรงกับคนไทยจำนวนมากนั่นเองเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาในเชิงสถาบันของสถาบันนิติบัญญัติของเรามันมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่สวเนี่ยมีปัญหาถูกครอบงำด้วยหนูเพราะเป็นรังของหนูนี่ก็แปลว่าหนูก็ควบคุมบงการรังของตัวเองได้ก็เป็นการใช้สัญลักษณ์ที่น่าสนใจนะก็ใช้คำว่ารังของหนูนะครับหนูนี่เปรียบเปรยใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้ชื่อคนนะไม่ได้ชื่อคนนะไม่ใช่เพราะหนูก็ควบคุมมีรังใช่ไหมก็คุมรังของตัวเองได้แล้วก็มีลูกหนูเต็มไปหมดเลยนะฮะก็สามารถที่จะชี้นำบงการอะไรต่างๆได้ครับข้อสะท้อนให้เห็นว่าสถาบันนิติบัญญัติของเราเนี่ยโดยเฉพาะสวมิได้เป็นอิสระตามเจตจำนงของรัฐธรรมนูญโดยแท้นี่คือปมปัญหาใหญ่ที่จะต้องแก้ไขต่อไปในอนาคตต้องให้คุณภริษฐ์เนี่ยออกแบบรัฐธรรมนูญที่ให้สวเนี่ยเป็นอิสระโดยแท้ถ้าจะยังมีสวอยู่นะฮะแต่ส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับมีสวแล้วในปัจจุบันถ้าเลือกได้ก็เลือกไปทีนี้เนี่ยถัดมาสสซึ่งเป็นสภานิติบัญญัติเราก็เห็นว่าคือโครงสร้างของสสประเทศไทยเนี่ยคือมันเป็นโครงสร้างของสสสองประเภทหลักๆสองประเภทใหญ่ๆประเภทหนึ่งก็คือโครงสร้างสังกัดบ้านใหญ่ครับอีกประเภทหนึ่งก็คือโครงสร้างสสที่เป็นอิสระสังกัดพรรคในเชิงสถาบันนะไม่ได้เป็นสังกัดบ้านใหญ่ครับทีนี้ไอ้สสที่สังกัดพรรคบ้านใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะผูกติดอยู่กับตัวบุคคลที่เป็นหัวหน้าพรรค
นะเป็นด้านหลักหรือว่าเป็นผู้เป็นเจ้าของพรรคบางคนเขาก็ประกาศอย่างองอาจนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของพรรคตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจใครก็มีลักษณะนั้นว่าพรรคนี้เป็นพรรคของใครพรรคของใครก็มีการพูดกันในทำนองนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พรรคประเภทนี้พอไอโครงสร้างระบบอุปถัมภ์แล้วผสมกับทุนเทาสแกมเมอร์เข้าไปเนี่ยก็แน่นอนว่าบรรดานักข่าวก็เห็นว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้มาทำหน้าที่นิติบัญญัติไม่ได้เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยเนี่ยแต่อาจจะเป็นผู้แทนของตัวเองเป็นผู้แทนของกลุ่มพวกพ้องตัวเองเป็นผู้แทนเจ้านายตัวเองแต่สิ่งที่เขาไม่มีคือไม่มีความเป็นผู้แทนของประชาชนตัวหนอนเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่คือภาพของสภานิติบัญญัติแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้ว่าสภานิติบัญญัติจะมืดไปทั้งหมดมีแต่หนอนทั้งหมดมันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นความหวังของประชาชนที่พยายามทำหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชนอยู่อย่างชัดเจนนะฮะเพราะมันก็จะมีภาพลักษณะนี้ซึ่งโครงสร้างอันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นโครงสร้างที่เป็นโจทย์ใหญ่ที่จริงเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ทางการเมืองนะของประเทศไทยแล้วก็มันครอบคลุมปัญหาอื่นเพราะมันเป็นจุดแหล่งกำเนิดของปัญหาอื่นๆอีกมากมายนะเพราะฉะนั้นถ้าปัญหาเชิงสถาบันของสวแล้วก็สสเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยปัญหาอื่นๆเนี่ยมันก็โอกาสจะแก้ไขก็ยากมันก็แก้ได้นิดเดียวเป็นแบบปะปุมากกว่าที่จะไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรต่างๆให้มันมีการตอบสนองความต้องการของประชาชนแล้วก็แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมการผูกขาดทรัพยากรได้ทีนี้ใครจะแก้ปัญหานี้ได้คำตอบอยู่ที่ประชาชนวันที่ 8 นี่แหละจะถามอาจารย์เลยว่าแล้วเราจะหาทางออกของปัญหาที่มันฝังรากลึกได้ยังไงสุดท้ายคืออยู่ในเสียงของประชาชนทุกคนครับอยู่ในปากกาที่ทุกท่านจะจรดว่าจะกาพรรคการเมืองแบบไหนจะกาพรรคที่จะยืนยันโครงสร้างอำนาจเดิมให้มีหนอนอยู่เต็มสภาต่อไปแบบที่นักข่าวเขาพูดนะไม่ได้ผมพูดรังหนอนสีเทานะเป็นรังหนอนสีเทาเนี่ยหรือว่าจะกาพรรคที่จะไปสร้างสถาบันทางการเมืองที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงตรงนี้น่าสนใจมากอาจารย์พิชัยอธิบายแล้วเห็นภาพว่ามันมีเรื่องของทุนเทาเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ประกาศมาเป็นผู้แทนหวังจะเข้ามาอยู่ในอำนาจสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของประชาชนนึกถึงผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องก็ต้องถามทางพรรคประชาชนเลยครับว่าที่สุดแล้วเราสามารถจะสู้อำนาจเงินเทาทุนเทาได้ยังไงจริงผมแยก2ประเด็นเอาประเด็นแรกก่อนอยากจะต่อจากเรื่องสวครับคือฉายานักข่าวเนี่ยพูดถึงความน่ากังวลใจของการที่สวเนี่ยอาจจะถูกครอบงำโดยกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งจริงปัญหานี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันโดยตรงเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือตอนนี้ปัญหาการทุจริตของเราเนี่ยหนักหนาสาหัสมากคำถามคือว่าเราคาดหวังให้องค์กรอะไรทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตบ้างปปชกกตสตงใช่ไหมครับซึ่งล้วนเป็นองค์กรอิสระซึ่งภายใต้รัฐธรรมนูญ60เนี่ยองค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีช่องทางที่ประชาชนเนี่ยสามารถไปตรวจสอบได้โดยตรงมากเท่ากับในอดีตอย่างในอดีตเนี่ยสมมติประชาชนรู้สึกว่ากกตทำไมตรวจสอบทุจริตเลือกตั้งไม่เจอเลยนะครับไม่มีใบแดงเลยรู้สึกว่าทำไมกกตดำเนินคดีตรวจสอบเรื่องการโกงสวช้าจังเลยเนี่ยเขาสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนกกตได้หรือเช่นกันถ้าประชาชนสมัยก่อนรู้สึกว่าสตงมีการดำเนินการที่ไม่โปร่งใสหรือเปล่าถึงขั้นเกิดปัญหาตึกถล่มเนี่ยเขาสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการตรวจสอบและถอดถอนสตงได้แต่รัฐธรรมนูญ60เนี่ยไปทำให้สิทธิ์ตรงนี้หายไปแต่ในมุมนึงเนี่ยองค์กรที่เราคาดหวังให้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยกลับไม่มีกลไกให้ประชาชนไปตรวจสอบได้แล้วสิ่งที่มันน่ากังวลไปมากกว่านั้นคือตอนนี้รัฐธรรมนูญ60เนี่ยไปกำหนดว่าคนที่จะชี้ขาดว่าใครจะไปเป็นกรรมการกกตใครจะไปเป็นกรรมการปปชใครจะเป็นกรรมการสตงก็คือสวนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับทุกรายชื่อที่จะไปนั่งในองค์กรอิสระได้เนี่ยต้องถูกรับรองโดยสวดังนั้นถ้าเราเชื่อว่าสวถูกครอบงำโดยกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งมันก็เกิดคำถามตามมาว่าถ้ากลุ่มการเมืองนั้นคุมสวได้คุมการแต่งตั้งองค์กรอิสระได้แล้วองค์กรอิสระเหล่านั้นที่ตรวจสอบการทุจริตจะกล้าตรวจสอบกลุ่มการเมืองนั้นไหมหากกลุ่มการเมืองนั้นเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับดังนั้นผมคิดว่านี่แหละครับการมาคุยเรื่องปัญหาที่นักข่าวพูดถึงวุฒิสภาเนี่ยสัมพันธ์โดยตรงกับการปกป้องเงินภาษีพี่น้องประชาชนจากการทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็วันที่8 กุมภาพันธ์อย่างที่อาจารย์บอกเป็นวันที่พี่น้องประชาชนสามารถ
มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ความจริงเข้าคูหาวันนั้นจะเจอ3 ใบนะครับครับคือแน่นอนในมุมหนึ่งคือเลือกสสแบบแบ่งเขตบัญชีรายชื่อกำหนดหน้าตารัฐบาลแต่ในมุมหนึ่งเป็นการออกเสียงประชามติว่าเห็นว่าควรจะมีการจัดทำฉบับใหม่หรือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าจะมีการปรับปรุงเนื้อหาในรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องการทบทวนเรื่องของวุฒิสภาแล้วก็เรื่ององค์กรอิสระเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการแก้ปัญหาการทุจริตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นปากกาอยู่ในมือทุกคนนี่นะดังนั้นเรื่องของใบที่3ก็คือเห็นชอบหรือไม่การทำประชามตินี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาโครงสร้างทั้งระบบของประเทศเลยครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือทั้งการเลือกตั้งทั้งประชามติเนี่ยคือถ้าใครรู้ตัวว่าไม่สะดวกกลับไปเลือกที่บ้านวันที่8 กุมภาพันธ์ต้องรีบลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าครับซึ่งลงได้ถึงวันที่5 มกราคมนะครับแต่สิ่งที่มันซับซ้อนกว่านั้นคือถ้าไม่สะดวกไปเลือกตั้งวันที่8ที่บ้านวันที่8เนี่ยคุณลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้เพื่อไปเลือกตั้งในพื้นที่ที่คุณอยู่ในวันที่1แต่สำหรับประชามติเนี่ยไม่มีการออกเสียงล่วงหน้าดังนั้นก็ต้องลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งวันที่ 3-5 มกราคมที่กกตจะเปิดให้3 วันนะครับเพื่อที่ว่าไปออกเสียงประชามติวันที่8ในพื้นที่ที่คุณอาศัยอยู่ผมสรุปง่ายๆนะสมมติคุณกายทะเบียนบ้านอยู่ที่101แต่คุณกายทำงานอยู่กทมถ้าคุณกายไม่สะดวกกลับไปเลือกที่101คุณกายก็ต้องลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเพื่อไปลงคะแนนในกทมวันที่1แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อไปออกเสียงประชามติวันที่8ในกทมเหมือนกันก็คือไม่ต้องกลับ101แต่ต้องไปคูหา2 รอบวันที่1เพื่อเลือกตั้งวันที่8เพื่อลงประชามตินั้นไม่ว่าจะชื่นชอบพรรคไหนไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็อยากให้รักษาสิทธิ์ของตนเองครับทีนี้อีกปัญหาหนึ่งเรื่องสแกมเมอร์นะครับผมคิดว่านี้ก็เป็นปัญหาที่ใหญ่เช่นกันซึ่งในมุมของพรรคประชาชนเนี่ยเราก็ตั้งใจนะครับว่าถ้าเราได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะเอาจริงกับเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกนะครับประการแรกเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะเอาเทคโนโลยีการเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ยภายใต้หลักคิดที่คุณณัฐพงษ์นำเสนอที่เราเรียกว่า Data Bureau มาใช้ในการดักทางสแกมเมอร์พูดง่ายๆคือเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเพื่อให้เห็นว่าเส้นทางการเงินมันมีอะไรที่มันมีพิรุธบ้างหากเห็นพฤติกรรมที่มันมีความพิรุธเนี่ยจะได้ดักทางได้เร็วคือเป็นการตรวจสอบเห็นหมดเลยทุกอย่างเส้นทางทุกอย่างครับก็ต้องเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งในฝั่งของสถาบันทางการเงินทั้งในฝั่งของทรัพย์สินประเภทอื่นๆครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยติดอาวุธให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถตรวจสอบเรื่องของเบาะแสของพฤติกรรมของสแกมเมอร์ได้เร็วขึ้นแต่อย่างที่2ที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องทำให้ถ้าพูดง่ายๆคือต้องทำให้สแกมเมอร์เขาทำงานได้ลำบากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีที่ตอนนี้ก็สามารถเปิดบัญชีม้าได้อย่างค่อนข้างสะดวกนะครับหรือว่าทำให้สถาบันทางการเงินหรือว่าฝั่งของโทรคมนาคมเนี่ยมาร่วมรับผิดชอบหากมันมีการสแกมเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงการเพิ่มหรือว่าการปรับปรุงกฎหมายการเคลื่อนไหวของทรัพย์สินอย่างคริปโตเป็นต้นนะครับดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการจะเข้ามาเติมปรับปรุงกฎหมายเพื่อทำให้สแกมเมอร์ทำงานได้ลำบากขึ้นแล้วก็อย่างที่3ที่ต้องทำครับคือการมีกองทุนในการชดเชยเยียวยาคือพูดง่ายๆคือพอมีการอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์สแกมเมอร์มาได้เนี่ยก็ต้องมีการคืนชดเชยความเสียหายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยผมต้องบอกว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้กระทบแค่เฉพาะคนไทยแต่กระทบประเทศอื่นด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะสามารถดึงความร่วมมือของนานาชาติแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีแลกเปลี่ยนทรัพยากรเพื่อดึงโลกเนี่ยมาช่วยกันกวาดสแกมเมอร์ที่ไทยด้วยแล้วก็ปกป้องชีวิตทรัพย์สินของคนไทยครับนะฮะเราประเทศเดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ได้นะฮะเราเองก็ต้องร่วมมือกับทุกภาคส่วนด้วยพูดถึงเรื่องปัญหาปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เรื่องของทุนเทาต่างๆเนี่ยเป็นนโยบายที่หลายๆพรรคเองก็ชูนโยบายนี้มาถามอาจารย์พิชัยในมุมมองของการมีข้อมูลสำรวจความคิดเห็นประชาชนต่างๆถ้าถามวันนี้เลยว่านโยบายอะไรที่เป็นนโยบายในใจประชาชน3 อันดับ 5 อันดับแรกวันนี้เขาต้องการอะไรอะฮะอาจารย์เสียงจากประชาชนณตอนนี้อาจารย์มีข้อมูลตรงนี้คือถ้าพูดรวมๆก็คือ1เรื่องสแกมเมอร์2เรื่องเศรษฐกิจอันนี้คือพูดรวมๆก็จะเป็นลักษณะนั้นซึ่งเป็นนโยบายหลักๆที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องการแต่ถ้าพูดเจาะเข้าไปเนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าพูดเจาะกลุ่มอายุเนี่ยถ้าพูดเจาะกลุ่มอายุเนี่ยกลุ่มอายุ18ถึงประมาณ26เนี่ยอันนี้เขาต้องการนโยบายที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมคนกลุ่มนี้ต้องการสิ่งเหล่านี้มากแน่นอนว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยที่ต้องการนโยบายเหล่านี้เนื่องจากว่าเขายังไม่ได้ทำงานนะส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษาแล้วก็จะมีความคิดจุดยืนอารมณ์การทางการเมืองเนี่ยอยากจะเห็นบ้านเมืองดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมุ่งเป้าไปที่ประเด็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็กระบวนการยุติธรรมส่วนพอวัยทำงานเนี่ยน้ำหนักก็เริ่มในทางเศรษฐกิจก็เริ่มเพิ่มขึ้นตามลำดับ
ทำงานในออฟฟิศก็อาจจะต้องการงานที่มั่นคงนะงานที่ได้รับสวัสดิการที่ดีนะถ้าเป็นภาคธุรกิจก็ต้องการโอกาสไม่ว่าโอกาสในการแสวงหาแหล่งทุนมาประกอบการโอกาสในการหาตลาดที่จะเปิดออกต่างๆแล้วรวมทั้งการสร้างเงื่อนไขที่ไม่ให้ต่างชาติมาสร้างความได้เปรียบให้กับประเทศไทยในเชิงของการแข่งขันทางธุรกิจแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในภาพรวมๆก็ต้องการเศรษฐกิจใหม่ที่จะขับเคลื่อนประเทศไปทั้งระบบนะเพราะว่าไอ้โครงสร้างเดิมของประเทศปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจเดิมมันไม่สามารถรองรับการเติบโตของประเทศไทยได้อีกต่อไปก็ต้องมีการเปลี่ยนโครงสร้างอย่างสมมติว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วล่ะอุตสาหกรรมยานยนต์แบบดีเซลแบบน้ำมันเนี่ยก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นยานยนต์แบบอื่นหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆขึ้นมาทีนี้ถ้าคนวัยปลายเนี่ยก็ต้องการความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าสูงอายุแบบผมก็ต้องการยิ่งต้องการความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะเรื่องของสวัสดิการอะไรต่างๆการรักษาพยาบาลสิ่งต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็คือแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีความต้องการที่ต่างกันแล้วในแง่ของกลุ่มอาชีพก็เหมือนกันอย่างเกษตรกรก็ต้องการอะไรง่ายๆคือเกษตรกรต้องการเสถียรภาพเรื่องราคาสินค้าต่างๆแล้วก็ต้องเป็นราคาที่มีมาตรฐานระดับสูงซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นโจทย์ที่พรรคการเมืองต่างๆต้องทำให้ราคาของสินค้าเกษตรเนี่ยมันผันผวนให้น้อยลงเพราะในปัจจุบันเนี่ยราคาสินค้าเกษตรเนี่ยผันผวนมากอย่างราคายางเนี่ยบางทีตั้งแต่ผันผวนตั้งแต่40ไปจนถึง80นะครับราคาปาล์มก็เหมือนกันตั้งแต่3 บาทไปจนถึง10 บาทอย่างนี้เป็นต้นไอ้ความผันผวนแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่แน่นอนนะฮะเพราะบางคนบางทีเนี่ยพอราคาดีใช่ไหมก็เดี๋ยวไปดาวรถกระบะสักพักเดียวก็ราคาตกก็ไม่มีเงินดาวผ่อนอีกเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นต้องการเสถียรภาพทางด้านราคาที่มีสูงระดับหนึ่งนะที่ทุกคนจะสามารถดำรงชีวิตได้นี่คือเรื่องของเกษตรกรแล้วอันนี้ที่จริงเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนของทางพรรคประชาชนนะเรื่องกลุ่มเกษตรกรเนี่ยที่จะต้องเข้าไปเสนอนโยบายอะไรที่สามารถตอบสนองในเชิงรูปธรรมให้เกษตรกรในทุกพืชอย่างเช่นถ้าใต้เนี่ยก็ปาล์มยางกลางก็ข้าวอีสานก็แป้งอะไรพวกนี้เป็นต้นนะหรือว่าภาคอื่นๆก็ต้องไปดูที่จะสามารถที่จะผลิตนโยบายในการตอบสนองแต่เข้าใจว่าก็น่าจะมีอยู่แต่ว่าจะเสนอแล้วเนี่ยจะโดนใจเขาหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปหาคำตอบดูครับจากจุดนี้เองนโยบายที่อาจารย์พิชัยบอกไปคุณไอติมว่าเรื่องของนโยบายอย่างเฉพาะราคาพืชผลทางการเกษตรที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าพรรคประชาชนเองเนี่ยก็จะเน้นกรุงเทพเน้นหัวเมืองใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรรากหญ้าตรงนี้เรามีนโยบายดูแลพวกเขายังไงครับคือผมคิดว่าเราก็มีชุดนโยบายที่ตอบโจทย์คนทุกกลุ่มสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่อาจารย์พูดคือหลายคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรซึ่งแน่นอนก็ส่งผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนะครับในมุมของภาคประชาชนเนี่ยเรามองว่าเราอยากจะยกระดับรายได้ของเกษตรกรซึ่งเราต้องทำ2 อย่างด้วยกันอย่างที่1เนี่ยในระยะยาวคือเราต้องการทำให้ผลิตภาพในการทางการเกษตรเนี่ยสูงขึ้นพูดง่ายๆคือผลผลิตต่อไร่เนี่ยต้องสูงขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรอันนี้จะเป็นทางออกที่ทำให้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นในระยะยาวแต่แน่นอนเราไม่สามารถรอระยะยาวได้อย่างเดียวในระยะสั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการอุดหนุนให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงเราก็เลยเอา2 เรื่องนี้มารวมกันก็เลยเป็นการออกแบบนโยบายที่จะเป็นการอุดหนุนเกษตรกรภายใต้แนวคิดที่ว่าทำดีได้มากพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าคุณมีการลดการเผามีการปรุงดินมีการใช้ปุ๋ยแม่นยำมีการดึงเครื่องจักรมาใช้มีการแปรรูปมีการเปลี่ยนพืชผลให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่มากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการอุดหนุนตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะมีรายได้ที่เข้ามาจากเงินอุดหนุนตรงนี้แต่ไอ้การกระทำของเขาที่มันผูกกับเงื่อนไขตรงนี้ก็จะทำให้เป็นการยกระดับผลิตภาพของเขาในระยะยาวด้วยเช่นกันดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าจะเป็นทางออกในการยกระดับความมั่นคงทางรายได้ให้กับเกษตรกรได้ดีกว่าไปรับประกันว่าพืชผลนี้จะต้องราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้คือแนวคิดของเราแต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าแรงงานหรือคนทำอาชีพอะไรเนี่ยเป้าหมายของพรรคประชาชนคือเราต้องการทำให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีความมั่นคงถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังคิดว่าจะมีลูกดีไหมตอนนี้หลายคน
ไม่พร้อมจะมีลูกเพราะว่า ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายมันเยอะใช่ไหมครับ อ่า และท้ายสุดแล้วก็ทำให้เนี่ยเรามีคนในวัยทำงาน อ่า ลดน้อยลงไปเรื่อย ครับ ๆเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเราต้องการให้พ่อแม่เนี่ยมีลูกอย่างสะดวกใจมากขึ้น อย่างมั่นใจมากขึ้น เราก็เลยมีการบอกว่าถ้าเกิดว่าใครฝากท้องเราให้เลย 3,000 เพื่อช่วยดูแล ครับ เป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้น แล้วก็เมื่อมีการมีคลอดออกมาแล้วนะครับเราก็จะมีการเพิ่มเงินเด็กเล็กเนี่ยปัจจุบันเนี่ยได้แค่เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นที่ถูกพิสูจน์ว่ารายได้น้อยซึ่งก็เกิดการตกหล่นเกิดขึ้น เราก็จะขยายให้กับทุกคนแบบทั่วหน้าเพื่อป้องกันการตกหล่นแล้วก็ยกระดับเป็น 1,200 บาทต่อเดือนภายใน4 ปี ถ้าเกิดเติบโตขึ้นมาในวัยเรียนนะครับหลายคนก็จะกังวลว่าเรียนจบไปแล้วจะมีงานทำไหมเราก็เห็นว่าจำเป็นที่ต้องมีการจัดทำหลักสูตรใหม่ให้เสร็จนะเพื่อทำให้เรามีหลักสูตรที่ทันสมัย ถ้าเป็นในคนวัยทำงานเนี่ยถ้าเป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยเราก็ต้องการปรับให้ค่าแรงเนี่ยมันสอดคล้องกับค่าครองชีพมากขึ้น เราเลยเรียกสิ่งที่เป็นการนโยบายที่เรียกว่าเป็นการปรับฐานปรับสูตร ปรับฐานคือว่าทำให้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันปรับขึ้นมาให้สอดคล้องกับการเติบโตของค่าครองชีพที่ผ่านมา แต่เมื่อปรับขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะปรับสูตรการคำนวณ ให้มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างค่อยเป็นค่อยไปทุกปี ขึ้นอยู่กับค่าครองชีพขึ้นอยู่กับการเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อทำให้พี่น้องแรงงานเนี่ยไม่ต้องมาลุ้นปีต่อปีว่าค่าแรงจะขึ้นไหม แล้วดูตามความเป็นจริงด้วยเพราะว่าพรรคการเมืองประกาศเปล่าๆขึ้นค่าแรงเท่านั้นเท่านี้แต่สุดท้ายก็ทำแทบไม่ได้ แล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยความจริงมันเป็นปัญหากับผู้ประกอบการด้วยเพราะมันกลายเป็นว่าค่าแรงเนี่ยนิ่ง4 ปีพอมีเลือกตั้งปุ๊บกระชากขึ้นทีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราปรับสูตรให้มันค่อยๆขึ้นปีต่อปีเนี่ยในมุมหนึ่งแรงงานก็ได้รับความเป็นธรรมในอีกมุมหนึ่งผู้ประกอบการก็วางแผนอนาคตได้ง่ายขึ้นแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุท้ายสุดนะครับเราในมุมหนึ่งเราจะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุแน่นอนนะครับจากอัตราที่เป็นอยู่แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเรามองว่าอีกปัญหาหนึ่งที่ผู้สูงอายุเผชิญและมีค่าใช้จ่ายสูงคือผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงแต่เนี่ยเราจะใช้วิธีการให้รัฐเนี่ยจ้างอาสาในชุมชนนะครับยกระดับทักษะเขาให้สามารถมาดูแลผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านได้ในมุมหนึ่งผู้สูงอายุก็ได้รับบริการจากรัฐเข้ามาแต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นการจ้างงานในชุมชนด้วยคนในชุมชนก็มีรายได้เสริมอันนี้คือเป้าหมายของเราในการสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยก็เป็นนโยบายครอบคลุมทุกช่วงวัยนะครับทีนี้วันนี้พรรคประชาชนมาอาจารย์ผมก็จะถือเป็นโอกาสตัวแทนประชาชนนะถามเรื่องจุดยืนอีกหนึ่งนโยบายของประชาชนด้วยโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขมาตรา112ครับซึ่งวันก่อนเนี่ยนายกอนุทินก็บอกว่าไม่จับมือกับพรรคประชาชนถ้ายังคงมีนโยบายในการแก้มาตรา112แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนักข่าวบอกว่าเนี่ยทางคุณเทพพงศ์บอกว่าไม่ได้มีนโยบายนี้นะในการแก้มาตรา112คุณอนุทินบอกยกมือเลยขอบคุณที่ไม่แก้มาตรา112ณวันนี้จุดยืนของพรรคประชาชนกับนโยบายการแก้ไขมาตรา112ตรงนี้มันคืออะไรครับความจริงผมคิดว่าจุดยืนของพรรคประชาชนเรื่องนี้เนี่ยคุณณัฐพงศ์ก็พูดไปหลายรอบหลายเวทีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าให้ความชัดเจนไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะให้สรุปคิดว่าในมุมหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าข้อจำกัดของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทำให้การถกเถียงเรื่องนี้ในเวทีการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับแต่ว่าในมุมของพรรคประชาชนเนี่ยเราก็เห็นว่ามันอาจจะมีบางจุดที่อาจจะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่เราก็เข้าใจดีว่าถ้าจะไปปรับปรุงตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผลักดันผ่านแค่เสียงในสภาถึงจะสำเร็จแต่มันต้องอาศัยการทำความเข้าใจกับความเห็นที่แตกต่างในสังคมและสร้างฉันทามติในสังคมด้วยซึ่งคงต้องใช้เวลานะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณณัฐพงศ์ได้พูดไปแต่ผมคิดว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความพยายามของคุณอนุทินในการเบี่ยงเบนประเด็นนะครับความจริงเนี่ยสาระสำคัญจริงๆเลยเนี่ยคือคุณอนุทินแค่ต้องการหาข้ออ้างอะไรบางอย่างเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในการชิงตั้งรัฐบาลหลังจากการเลือกตั้งแม้ในกรณีที่พรรคภูมิใจไทยไม่ได้อันดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเราพูดถึงระบบรัฐสภาปกติแน่นอนมีการเลือกตั้งเสร็จถ้าพรรคไหนไม่มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาเนี่ยตามธรรมเนียมพรรคอันดับหนึ่งจะต้องมีความชอบธรรมหรือมีสิทธิ์ในการตั้งรัฐบาลก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่คุณอนุทินพยายามจะทำเนี่ยคือพยายามจะหาข้ออ้างบางอย่างเพื่อมาสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในการชิงตั้งรัฐบาลทันทีแม้ว่าพรรคตัวเองอาจจะไม่ได้อันดับหนึ่งดังนั้นก็เลยหยิบเรื่อง112นี้มาเป็นข้ออ้างให้กับตนเองที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยความจริงต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับถ้าย้อนไปในปี66หลายคนอาจจะรู้สึกว่าตอนนั้นทำไมพรรคประชาชนไม่พรรคก้าวไกลไม่ปรับนโยบายเรื่องแก้112เลยตั้งรัฐบาลไม่ได้หรือเปล่าถ้าจำกันได้ดีๆนะครับตอนที่พรรคเพื่อไทยฉีก MOU แล้วไปชิงตั้งรัฐบาลหรือว่าไปดำเนินการตั้งรัฐบาลเนี่ยตอนแรกเนี่ยพรรคการเมืองอื่นๆรวมถึงพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ออกมาแถลงว่าดึงพรรคก้าวไกลมาร่วมไม่ได้เพราะเรื่อง112ติดตรงนี้แต่พอมันมีข่าวลือออกมาว่าพรรคก้าวไกลจะไม่เดินหน้าเรื่อง112แล้วหรือเปล่าทุกพรรคเปลี่ยนสคริปต์เลยนะครับตอนที่มาเรียงคิวแถลงกันที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนสคริปต์เลยบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่อง112แต่เป็นเพราะว่าเรื่องอื่นก็ไม่สามารถดึงพรรคก้าวไกลมาร่วมด้วยได้ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าตอนปี66เรื่อง112ก็ถูกใช้เป็นข้ออ้างนะครับมาปี69เนี่ยก็ดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยในการที่ว่าคุณอนุทินก็พยายามจะใช้ประเด็นนี้มา
มาอ้างความชอบธรรมตัวเองในการชิงตั้งรัฐบาลผมก็หวังว่าประชาชนก็จะเห็นถึงยุทธศาสตร์ตรงนี้ของพรรคภูมิใจไทยครับเรื่องกฎหมายมาตรานี้อาจารย์ที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเส้นทางสู่การดีเบตเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งจะมีการหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาพูดคุยกัน คงไม่ได้อะห้ามคือเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านห้ามไว้ห้ามใช้นโยบายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายหาเสียงเพราะงั้นเนี่ยใครจัดดีเบตก็กรุณาอย่ายกประเด็นนี้มาให้เป็นประเด็นอีกก็คือว่าไม่ควรที่จะมาพูดกันในเวทีดีเบตระหว่างการเลือกตั้งถ้าจะพูดเรื่องนี้ก็คือต้องให้พ้นเลือกตั้งไปก่อนแล้วก็อาศัยคอนเซนแซสของสังคมภายหลังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ยังเปิดโอกาสว่าให้มีการแก้ไขได้โดยเฉพาะในบางประเด็นนะแก้ไขได้ตามอะไรล่ะกระบวนการของนิติบัญญัติก็คือตามกระบวนการธรรมดาเนี่ยยื่นกฎหมายไปนะฮะซึ่งประเด็นที่มีการถกเถียงกันมากมายาวนานนะอย่างเช่นจำนวนโทษเนี่ยขั้นต่ำเนี่ย3 ถึง 15 ปีเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถแก้ไขได้ เพราะว่าในอดีตก่อนที่มีการรัฐประหารปี 19เนี่ยโทษในเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือเท่าไหร่ล่ะ1 ถึง 7 ปีอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มาเพิ่มภายหลังนั่นเองนะเพราะประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านก็ไม่ได้ห้ามอะไรต่างๆเอาไว้เพียงแต่ว่าในช่วงหาเสียงเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้นี่ชัดเจนประเด็นนี้นะครับคุยกันมาสักพักแล้วผู้ชมครับเริ่มเจ็บคอกันแล้วล่ะครับวันนี้เนี่ยมีสิ่งดีๆมาให้กับแขกรับเชิญของเราแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์จากไมบาซินเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรครับที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินที่หลากหลายครับ1เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว2เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์แรนต์ครับและ3เม็ดองซินพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งซิงค์เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าผู้ชมเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับวันนี้มอบให้กับทั้ง2ท่านด้วยนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวคุณติ๊กต้องลงพื้นที่บ่อยด้วยช่วงนี้นะจะได้ชุ่มคอกันไปนะครับนอกจากนั้นมาสูดลมหายใจสดชื่นกันต่อเลยนะครับกับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้กับทั้ง2ท่านด้วยนะอาจารย์นะนี่หลายคนแบบติดใจเลยนะแล้วก็บางทีคนใกล้ตัวก็แบบขอไปใช้ด้วยเหมือนกันชื่นชอบนะครับนอกจากนั้นก็จะมี Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวเลยครับมีหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล5 ลิตรควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในครับนี่นะก็เป็นของดีๆที่ต้องติดบ้านเอาไว้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีวันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับก็หามาได้ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ต้องไปที่วันเกิดเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นยังมี Compact Break ด้วยนะครับ Compact Break ก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยสูงสุด Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control นะครับและยังมีในส่วนของยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นี่ด้วยครับนี่คือมาตรฐานสากลหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical มอบให้กับทั้ง2ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับนี่นะและยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับยังมีเทคโนโลยีดีๆด้วยเช่นเดียวกันกับแบรนด์ Tech Dry Screen นะครับนวัตกรรมใหม่แบรนด์ Tech Dry Screen เป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลา
เดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และเชื่อมต่อแสนง่ายเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกด้วยนะครับสนใจใช่ไหมถ้าสนใจเข้าไปที่เพจ Facebook Telo Digital ครับแล้วอย่าพลาดด้วยนะตอนที่สั่งซื้อเนี่ยให้ใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ Brandtech Dry Screen นะครับและยังมีในส่วนของบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดด้วยนะครับเพราะเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพนะครับอยู่ในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่า Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แชมป์ของ CJ Express นะครับแล้วก็มี Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปดีไซน์สวยครับห้องน้ำหอมสนใจสั่งซื้อหรือว่าอยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่าไทยเดเตอร์เจนนะครับวันนี้มอบให้กับทั้ง2ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับนี่ฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีครับอาจารย์อันนี้เอาไปซักฟอกหนอนซักฟอกอะไรนะซักฟอกหนอนหนอนเหรอจะสะอาด สะอาดผุดผ่องนี่นะซักฟอกคนนี้เลยเตรียมพร้อมซักฟอกไปเสริมกำลังเราได้นะแต่ได้ว่าสะอาดอันนี้ก็น่าจะอันนี้ก็น่าจะจำเป็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันเหม็นเหรอฮะไม่หมายถึงว่าเวลาไปเที่ยวปีใหม่น่าจะต้องอันนี้ปีใหม่นี้ต้องพกเลยนะเพราะกินเยอะท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยท้องเฟ้อพักผ่อนให้เพียงพอนี่มีประโยชน์หมดเลยนะสิ่งดีที่เรามานำเสนอกันนะครับนี่นะแล้วก็ต้องมีความหอมด้วยนะครับกับชนอโรมาทิกนะครับก็อยู่เบื้องหลังรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาทิ้งท้ายสั้นๆก่อนจะลากันไปนะครับนะเริ่มต้นที่คุณไอติมก่อนก็ได้ครับเชิญชวนเรื่องการเลือกตั้งรูปเปลี่ยนประเทศด้วยกันครับครับก็ผมคิดว่าหลังจากปีใหม่นี้นะครับก็จะเป็นโอกาสอันดีที่พี่น้องประชาชนจะมีส่วนในการสามารถกำหนดอนาคตใหม่ให้กับประเทศเราได้นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็การออกเสียงประชามติกันเยอะๆนะครับในวันที่8กุมภาพันธ์หรือว่าใครก็ตามที่รู้ว่าไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์ในวันที่8กุมภาพันธ์ที่บ้านนะครับก็สามารถลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่5มกราคมเพื่อไปเลือกตั้งในพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่วันที่1กุมภาแล้วก็ใครก็ตามที่ต้องการไปใช้สิทธิ์ประชามตินะครับก็สามารถลงทะเบียนได้วันที่3ถึงวันที่5มกราคมเพื่อไปออกเสียงประชามติในพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ในวันที่8กุมภาพันธ์นะครับนี่อาจารย์พิชัยแล้วครับฝากถึงผู้ชมหน่อยครับก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดในรอบ15ปีครับเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่ประชาชนจะมีอำนาจเต็มในการที่จะกำหนดรัฐบาลผลลัพธ์ของการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดการจัดตั้งรัฐบาลโดยตรงไม่มีสวเข้ามาแบ่งอำนาจนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับไปร่วมกันกำหนดชะตากรรมของประเทศว่าเราจะต้องการตอนนี้เรามีทางสองแพร่งก็คือว่าจะเดินไปในเส้นทางเดิมที่ทำให้กลุ่มการเมืองบางกลุ่มเนี่ยกินรวบประเทศเหมือนเดิมแล้วก็ทำให้ประเทศตกอยู่ในวังวนของความเสื่อมถอยหรือว่าจะเลือกอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเลือกการเมืองแนวใหม่ที่จะนำพาประเทศไปสู่ความรุ่งเรืองมีอยู่2ทางแยกเท่านั้นแล้วก็ทางเลือกใดท่านก็ลองตัดสินใจเอาดูครับมาร่วมเปลี่ยนประเทศไปด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ไหนคุณไอติมมาแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไปสมัครปาร์ตี้ลิสต์กันไปได้เบอร์พรรคที่จะใช้ทั่วประเทศแล้วใช่ไหมครับในของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันต้องมีสัญลักษณ์มืออะไรคล่องแล้วยังทำได้ยังนะเบอร์คือต้องบอกว่าความจริงเวลาเราพูดถึงเบอร์พรรคประชาชนประชาสัมพันธ์เลยเบอร์พรรคประชาชนไม่ได้มีแค่เบอร์46งงไหมเบอร์พรรคประชาชนไม่ได้มีแค่เบอร์46เนี่ยคือเบอร์แบบบัญชีรายชื่อนะครับแต่ว่าผู้สมัครพรรคประชาชนใน400เขตทั่วประเทศเนี่ยแต่ละเขตก็จะมีเบอร์ที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นถ้าชอบพรรคประชาชนอยากเห็นพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลเนี่ยจำแค่เบอร์46ไม่ได้เพราะสมมติว่าชอบพรรคประชาชนกันทั่วประเทศเลือกตั้งโดยการกาแค่บัญชีรายชื่อกับพรรคประชาชนกันทั่วประเทศเนี่ยก็ได้สสแค่100 คนแต่สสมีทั้งหมด500คนไม่พอตั้งรัฐบาลนะครับต้องไปเติมสสเขตแบบพรรคประชาชนเข้าไปด้วยดังนั้นเบอร์ของพรรคประชาชนไม่ได้มีแค่เบอร์46ถ้าแบบบัญชีรายชื่อ46ใช่แต่ว่าเบอร์ของสสพรรคประชาชนแบบแบ่งเขตนะครับเป็นเบอร์อะไรนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ของพรรคประชาชนได้ตอนนี้เราเปิดเว็บไซต์มีประวัติการทำงานของผู้สมัครทั้ง500 คนนะครับมีนโยบายที่สามารถเข้าไปแล้วก็ส่งเป็นสกสอวยพรให้กับคนที่
เราอยากจะอวยพรได้ด้วยเช่นกัน เน้นสสเขตมากกว่า แต่กล้องมาแบบนี้นี่สง แต่ สัยต้องการให้ผม แต่ ทำ เสียงเรียกร้อง แพ้เสียงในหัวของน้องๆทีมงานบอกว่าต้องเห็นให้ได้วันนี้โฆษกพรรคประชาชนมาเอง ใช่ใช่ไหม46 ยังไงสอนคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยก็ได้ฮะ ผมก็นี่ทำครั้งแรกกันนะ ไม่เป็นไรเมื่อกี้พยายามจะเบี่ยงนะอาจารย์พยายามจะเลี่ยงแล้วนะ เห็นกล้องมาได้ เห็นไหมทุกคนเตรียมพร้อมมากนี่เป็นไฮไลท์เลย ก็คือว่า นะยัง เรา ไง ยกมือขวามาก่อน มือขวานะ เป็นเลข6นะทำแบบเหมือนกับโอเคแบบนี้นะ หก ก็มา6 ปึ๊บ แล้วก็เลข4 มือซ้าย มือซ้ายแล้วก็มาไขว้กันอย่างนี้ ปึ๊บ 46 นี่โอ้โห ถูกด้านนะ ถ้าผิดด้านนี่ ได้ถูกต้อง ได้เลยครับ 46 46 แต่ว่าผมพิมพ์ไปเมื่อวานว่าใครที่เป็นแฟนบอลเนี่ย ลิเวอร์พูล อันดับ แมนยู ลิเวอร์พูล4แล้วก็อันดับแมนยู6 ครับประชับปอเจาะ ช่างบังเอิญพอดีเลย มันไม่จะไหลลงไปมากกว่านี้แล้วใช่ไหมไม่มีนะ เพื่อความสมานฉันท์เราจะไม่พูดแบบนั้นเราจะบอกว่าเราจะอยู่คู่ไปจนถึงวันเลือกตั้งนั่นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูมาร่วมกันเลือกพรรคประชาชนได้ โอ้โหปิดจบอย่างนี้เลยอาจารย์นะจริงๆต้องบอกว่าเราช่อง 7 HD เนี่ยเปิดพื้นที่ทุกพรรคนะครับนอกจากพรรคประชาชนแล้วหลังจากนี้จับตากันต่อนะว่าพรรคอื่นก็จะเปิดพื้นที่ให้ด้วยเดี๋ยวคนว่าแหมนะครับพรรคประชาชนเปิดพื้นที่เยอะจังเลย เราเปิดทุกพรรคนะอาจารย์แต่เลข 46 เนี่ยมันเป็นเลขที่ทำให้ผมนึกถึงคะแนนนิยมของพรรคตอนที่พีคในช่วงกลางฤดูกลางฤดูไตรมาสที่ 2 ก็คือประมาณเดือนมิถุนานะฮะก็เป็น 46 เหมือนกันนะฮะ 46% ครับพยายามหาจับให้ได้หมด เนี่ย นะ ไฟอย่างนี้อยากจับได้เบอร์ 50 อยากได้เปอร์เซ็นต์มากกว่านี้หน่อยนะอันนี้ก็เป็นอยู่ที่การแบบว่าตีความหมายแต่ละพรรคเขาก็พยายามหากลยุทธ์นะจับเอาเลขที่ได้ไปเชื่อมโยงกับตรงนั้นตรงนี้นะอาจจะมีโอกาสจะชวนมาคุยกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณติมครับขอบคุณอาจารย์วิชัยด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงก่อนจะลาไปเดี๋ยวท็อปิกที่เราเปิดกันไว้นะเกือบลืมเลยทันไหมท็อปิกที่เราเปิดเอาไว้ผ่านทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับที่เราถามกันไปนะครับว่าคุณคิดว่าพรรคประชาชนจะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้หรือไม่นะเนี่ยพรรคส้มของเรากอไก่บอกได้ขอไข่ไม่ได้คอควายบอกไม่แน่ใจนะครับนะที่เราเปิดกันถามไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยมาแล้วครับแต่ได้ 59% นะพรรคส้มพรรคประชาชนจะกลับมาได้นะครับนะอันดับ 2 บอกไม่ได้ 33%นะคอควายบอกไม่แน่ใจ 8% ก็ถ้า 59% ของคนกลายให้พรรคประชาชนก็อันนี้ก็เป็นจริงแล้วครับ อย่างนั้นเลยใช่ไหมอันดับ 1มาเลยก็ถ้า 59% ของคนกลายก็ต้องเป็นอันดับ เกินครึ่งเราก็อยากจะได้อีก 8% กับ 33% ด้วยออนไม่ยกหน่อยได้ไหมฮะ เท่านี้ก็ต้องโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับนะมีโอกาสมาคุยกันอีกนะครับและทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง